หลายๆคนนะคะคิดว่าการนั่งสมาธินะคะการทำบุญการปล่อยปลาจริงๆเรื่องนี้เราพูดมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยว EP นี้นะคะเราจะรวบรวมให้ทุกคนนะคะเกี่ยวกับการทำบุญการนั่งสมาธิทุกอย่างนะคะอยู่ในเอพิโซดนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็ตามทุกคนเรียกร้องเนาะใช่เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าจริงๆเทปพวกนี้เราทำมาหลายรอบแต่ว่าเรากระจายไงเทปนี้ก็เลยขอโอกาสรวมมาเลยก็คือใครอยากทำบุญใครอยากนั่งสมาธิใครอยากแสวงทำบุญอะไรต่างๆเทปนี้นะคะจะตอบโจทย์ให้ทุกคนเลยค่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงคือต้องพูดว่าการนั่งสมาธิมันมีหลายทอดเนาะต้องบอกว่าที่เราจะถ่ายทอดคือประสบการณ์ของเราประสบการณ์ของพี่อ๋อโดยตรงถ้าคุณมีครูคนอื่นหรือคนอื่นแต่ละคนก็มีประสบการณ์แตกต่างกันใช่ดังนั้นคุณอาจจะไม่รู้สึกแฮปปี้กับแนวพี่อ๋อคุณก็ไม่ต้องทำตามเนาะเรานั่งสมาธิที่บ้านเราก็นั่งหลับตาอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะถูกใช่ดังนั้นไม่ต้องดราม่านะคะมันเป็นความต้องการส่วนบุคคลนะคะใช่คือพี่อ๋อก็ต้องบอกก่อนว่าเผื่อใครไม่รู้นะคะตัวเองเนี่ยนั่งสมาธิมาตั้งแต่8 ขวบนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าสาเหตุของการนั่งก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรนะคะคือเป็นโรคหัวใจแล้วก็ไม่สามารถมีอารมณ์แบบมูดสวิงอ่ะคือถ้าคนเป็นโรคหัวใจคือหัวใจจะอ่อนแอถ้าสมมติว่าแบบโกรธง่ายโมโหง่ายหัวใจก็จะทำงานหนักก็เลยต้องฝึกสมาธิเพื่อจะให้ตัวเองสามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะใช่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าโชคดีต้องบอกว่าโชคดีมากที่ไม่ได้ไปเกิดเป็นลูกคนรวยนะคะดันเกิดเป็นลูกของเจ๊บวยนะคะลูกของเซียนซูนะคะก็คืออากงนั่งสมาธิตั้งแต่เราเกิดมาเห็นเขานะคะแล้วเราก็มาเห็นแม่เรานะคะนั่งสมาธิเหมือนกันนะคะแล้วแม่ก็สอนเรานั่งสมาธิอีกนะคะซึ่งเราก็อยากจะบอกว่าเวลาเอางี้ดีกว่ามาถามกัดปกติที่กัดเคยไปได้ยินมานั่งสมาธิคืออะไรวะเขาก็บอกว่านั่งสมาธิคือการอยู่กับตัวเองแล้วคนไทยส่วนมากก็จะเข้าพุทออกโทอยู่แค่เนี้ยแล้วก็พยายามนั่งให้นิ่งที่สุดมาเจอบางคนที่บอกว่ามีอะไรนะมีดวงไฟที่ท้องเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นขั้นแอดวานซ์หนูว่าเอาแบบบิ๊กินเนอร์เอาแบบเด็กทุกคนที่แบบจะเริ่มนั่งสมาธิไอแอดวานซ์นี่แหละที่กูกุ้มใจ คือแบบบิ๊กินเนอร์ควรจะเริ่มต้นจากต้องนั่งอยู่นิ่งๆนะมาเจอแบบประเภทอะไรรู้ว่ามีคนมาถามมาว่าเป็นยันขั้นไหนแล้วคะเข้าฌานเนี่ยหรอว่าเขามีกี่ชั้นแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ยันขั้นที่4แล้วกูก็มีด้วยวะมันก็คือนั่งสมาธิถ้าคุณมันขึ้นอยู่กับความนิ่งมาบอกได้เลยว่าถ้าเราอ่านพุทธวจนะเราจะรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าบอกไว้อยู่แล้วว่ามีแค่4เลเวลถ้ามึงได้อันดับ4เนี่ยคือมึงเป็นอรหันต์แล้วอีอ่ะจริงมันมีอะไรบ้าง4เลเวล4เลเวลก็คือวิตกวิจารคำว่าวิตกวิจารก็คือมนุษย์ปกติเวลาเรานั่งอ่ะจิตเราก็จะแบบฟุ้งวันนี้กูยังไม่ไปกินข้าวเดี๋ยวกูจะไปเที่ยวกับเพื่อนไอ้กูปิดไฟหรือยังวะเดี๋ยวกูอันเนี้ยเก็บปิดล็อกบ้านหรือยังก็จะคิดฟุ้งก็จะออกประมาณนั้นแล้ววิตกวิจารอันแรกใช่ไหมพออันที่2อ่ะมันก็คือความรู้ที่ว่าสุขทุกข์คืออะไรรู้จักสุขทุกข์จริงๆอันนี้คืออันที่2ยานขั้นที่2เสร็จแล้วเนี่ยจากยานขั้นที่2มันก็ต้องเหลือสุขใช่ไหมรู้จักสุขแล้วนี่ละสุขได้ไหมโอ้มันคือยานขั้นที่3คืออันที่1คือก็คือการฟุ้งการวิตกวิจารฟุ้งไปเลยการคิดแต่ฟุ้งให้มันอยู่เป็นดิเรกชันเดียวเท่านั้นเองอันที่2ก็คือการรู้จักว่าทุกข์คืออะไรสุขคืออะไรใช่และอันที่3ก็คือสุขใช่ไหมรู้จักใช่ไหมรู้จักแล้วคืออะไรมีความสุขแล้วก็ต้องวางทิ้งอ่ะก็ต้องละความสุขนั้นได้ต้องทิ้งสุขให้ได้แล้วก็มาอันสุดท้ายคือสิ้นอสวสะก็คือไม่เหลืออะไรแล้วมองทุกอย่างคือธรรมชาติและการเสียใจคือธรรมชาติการตายคือธรรมชาติการผิดหวังคือธรรมชาติถ้าทุกอย่างคือธรรมชาติแล้วจะไปรู้สึกทำไมอ่ะคุณก็จะไม่มีรักโลภโกรธหลงเมื่อมึงไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่มึงก็เตรียมตัว7 วันตายเข้าใจปะมันง่ายมากเลยคือหลายคนถามว่าทำไมก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าพูดไว้แล้วว่าถ้าคุณสำเร็จอรหันต์น่ะ7 วันต้องตายอ่ะถามว่าเฮ้ยไม่จริงไอ้เหี้ยทำไมต้องตายเชื่อกูเถอะมึงต้องตายแน่นอนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะความรู้สึกเราจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่ออกบวชคือพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าภายใน7 วันนี้ถ้าไม่ออกบวชคือตายแน่นอนมันอยู่ไม่ได้จริงคือต้องบอกว่าเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนด้วยนะคืออรหันต์น่ะไม่ได้รู้ทุกเรื่องพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องถ้าไม่นั่งดูต้องพูดอย่างนี้นะเคยได้ยินพุทธประวัติอะตอนที่เรามีปางป่าเลไลที่มีลิงกับช้างมานั่งอยู่หน้า
หน้าพระพุทธรูปเห็นไหม ค่ะ ตอนนั้นน่ะมันคือมนุษย์เราอะอรหันต์ทะเลาะกันจนพระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ในป่าคิดดิดังนั้นถ้าอรหันต์ทะเลาะกันได้เนี่ยมนุษย์อย่างเราก็มึงอย่าเหลือจริงแล้วอย่าไปมองว่าอรหันต์น่ะคือไม่ใช่มนุษย์เขาคือมนุษย์แต่เขามีสติเพียงแต่ว่า ในการควบคุมอารมณ์ เขามีสติมากกว่าเขาตัดได้มากกว่าเขาตัดได้เร็วกว่านะคะแล้วที่สำคัญน่ะก็คืออรหันต์น่ะไม่ได้เป็นผู้ทรงศีลแบบต้องนั่งนิ่งๆอยู่นิ่งๆม้าถามจริงม้าพากัดไปหาพระอรหันต์แต่ละรูปเรียกว่าอย่าให้พูดเลยถ้าพูดก็คือกูเจ็บกระดองใจเวลาด่าขึ้นมาจีน้ำตาล่วงอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะต้องบอกว่าอรหันต์แต่ละองค์ที่พี่อ๋อเจอมาเขาเรียกต่อยหนักอะพูดน้อยแต่หนักพูดเจ็บนะแล้วเวลานั่งสมาธิจริงๆอ่ะอย่างวันนี้มีคนถามมาว่าการนั่งสมาธิทำยังไงคือพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอะไรในการท่องบอกได้เลยว่าพระพุทธเจ้าไม่มียากกว่าด้วยการลองหายใจโดยไม่พูดว่าหายใจเข้าหายใจออกลองนั่งเฉยๆนั่งสมาธิเฉยๆโดยไม่มีคำพูดอะไรเลยทำได้ปะไม่ได้อึดอัด เพราะในความเป็นจริงมนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้แค่ลมหายใจเข้าออกแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้อยู่คือการที่มนุษย์อยู่กับลมหายใจเข้าออกแต่ปัญหาคือพอเราหลับตาฟุ้งแล้วเราก็จะยินเสียงฮืดแล้วแทนที่จะเป็นฮืดกูก็พูดโจคือจริงๆแล้วมนุษย์ก็คือเอาไปจับตรงนั้นในความเป็นจริงแล้วคือพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้พูดคำอะไรเลยแล้วพระพุทธเจ้าอยากให้เราอยู่กับวิตกวิจารคำว่าวิตกวิจารหมายถึงอะไรหมายความว่ากัดไม่จำเป็นต้องมีพุทโธก็ได้กัดเปิดเพลงเลยเปิดเพลงจีนเพลงเกาหลีเพลงอะไรที่เราชอบอะค่ะแล้วก็อยู่กับมันเลยเราเคยนั่งเฉยๆไหมแล้วเราให้ความรู้สึกว่าเราเปิดเพลงแล้วเราก็นั่งอ่านนิยายหรือนั่งทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่าเพลงแม่งพูดว่าอะไรแต่กูยังเปิดอยู่ไงหมายความว่าสมาธิเราอะมันไม่ได้ไปจับอยู่ตรงจุดนั้นพอมันไม่ได้จับไปอยู่ตรงจุดนั้นอะมันก็เลยเป็นอะไรที่เราไม่สามารถมีสมาธิกับมันได้จริงๆดังนั้นการนั่งสมาธิจริงๆก็คือการจับจิตตัวเองไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในรูปแบบของความละเอียดนะคะเราอาจจะไปทะเลก็ได้นึกถึงตัวเองนั่งอยู่ท้องฟ้าแสงแดดสายลมมีลมโชยแล้วก็รู้สึกถึงสายลมรู้สึกถึงคลื่นมองให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆแป๊บเดียวกูไปเรื่องอื่นแล้วดึงกลับมาทีนี้หลายๆคนนั่งสมาธิก็จะมีอารมณ์นี้เจ็บขาไว้เยอะเจ็บขาเมื่อยจังเลย โอ้ยต้องหลังตรงนั่งเสร็จแล้วผ่านไปยังว่า5 นาทียังว่าทำไมมันนานจังว่าทำไมมันไปไกลจังว่าคือมนุษย์จะมีอย่างนี้หมดเลยวิธีง่ายๆนะคะวิธีง่ายๆคือเปิดรัตนสูตรหรือเปิดเพลงหรือเปิดเกาหลีหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะได้รู้ว่าแล้วเราก็พูดเลยว่าโอเคจบเพลงเมื่อไหร่ก็หยุดคือมนุษย์อยากหยุดใจจริงไม่ได้อยากนั่งสมาธิไงแต่อยากนั่งแต่เพราะมีคนพูดว่านั่งสมาธิแล้วดีก็เลยอยากนั่งสมาธิจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่งสมาธิไปเพื่ออะไรแต่จริงๆแล้วที่พระพุทธเจ้าสอนการนั่งสมาธิที่แท้จริงคือการขัดเกลาจิตใจตัวเองนั่นคือเหตุผลที่ทำไมคำพูดพระพุทธเจ้าถึงพูดว่ามนุษย์เรานั่งสมาธิเพียงแค่งูแลบลิ้นมีบุญมากกว่าใส่บาตรจนขันทะลุเพราะอะไรเพราะในความเป็นจริงคือพระพุทธเจ้าต้องการให้เราขัดเกลาจิตใจตัวเองตัวเราเองดังนั้นการนั่งสมาธิที่ถูกคือการถามตัวเองว่าเมื่อวานกูทำอะไรกูทำผิดอะไรไปบ้างอะไรที่กูตัดสินคนอื่นโดยที่เป็นตัวกูเองนี่แหละตัดสินอะไรที่ทำให้เราใจร้อนอะไรที่เราทำไม่ดีในเมื่อวานเราจะไม่ทำมันอีกอันนั้นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าจะทำให้เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรบ้างเพราะบางทีอย่างกัสเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นลืมไปละอย่างสมมติกัสพูดว่ากัสด่าพี่ทามสมมติด่าแล้วก็จบไปแล้วแต่ทามเป็นคนเจ็บทามยังจำได้ใช่ปะจำได้แต่ถ้ารุ่งเช้ากัสมาแล้วกัสก็นั่งสมาธิแล้วก็มีความรู้สึกว่าหรือตอนเย็นกัสกลับบ้านแล้วกัสก็มานั่งวันนี้กูพูดกับพี่ทามไปแบบนั้นดีปะวะคำพูดแบบนี้มันเป็นความรู้สึกเราจริงๆหรือเปล่าคำพูดแบบนี้มันทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าคำพูดแบบนี้มันทำร้ายตัวเราเองหรือเปล่านะทีนี้มาม่าก็อยากจะเอาคำพูดของพระพุทธเจ้ามาบอกนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดบอกเลยเนี่ยเห็นป่ะมาจดมากลัวผิดเขาบอกว่ามีความต้องการอยู่4ประการเท่านั้นบนโลกใบนี้นะคะคือข้อที่1คืออยากมีทรัพย์สมบัติคนอยากมีทรัพย์นะคะข้อที่2อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาคนที่รักมีครอบครัวที่
ไม่ใช่ครอบครัว ไม่ใช่แค่ครอบครัว อยู่กับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง around ด้วยคนที่เรารัก รอบด้วยคนที่รัก อืม อันที่ 3 อยู่ยาวนานอย่างสุขภาพสมบูรณ์และอายุยืน ก็คือต่อให้คุณจะอยากได้100 ปีแต่ถ้าเป็นง่อยไป100 ปีคุณก็ไม่อยากอยู่อ่ะก็คือต้องสุขภาพสมบูรณ์ ใช่ อันที่ 4 ตายแล้วกูจะไปสวรรค์ ไม่อยากลงนรก กูไม่ลงนรก ไม่อยากลงนรก จะไม่ลงนรกกูจะต้องตายสบาย อืม 4 อย่างที่มนุษย์อยากได้ พระพุทธเจ้าพูดไว้เลยว่าทำได้นะใครอยากได้4 อย่างเนี้ยทำให้ได้นะทำ4 อย่างเองง่ายๆ หรือเปล่า 4 อย่าง ทำ4 อย่างเท่านั้น ถ้าทำ4 อย่างนี้ได้4 อย่างที่อยากได้ได้แน่นอนสัมมาสัมปทานสัมมาสัมปทานคืออะไร คือเชื่อมั่น เรียนรู้คลัดเกลาจิตใจตัวเอง ด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ ไม่เอาอัตถกถาหรือเขาบอกว่า ก็คือ ทำได้ แบ ปะ บเอาคำพุทธวจนะของท่านจริง ๆ มา เออ คือจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่าเรามีครูคนเดียวก็ lead direction ไปทางนี้ทา เอง เดียว อ อย่า มึง ไป ไม่ แบ ต้อบ งเป็นพุทธหาอะไรหรอกมึงเอาคำพูดพระพุทธเจ้า มึงไม่ต้องไปเอาอัตถกถา แล้วถ้าบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าอัตถกถาก็ง่ายนิดเดียวเพราะว่าเขามีการรวบรวมแล้วพุทธทาสทำให้เราแล้ว อย่ามาบอกว่าครูบาอาจารย์องค์นี้พูด กูจะเอาพระพุทธเจ้า กูไม่เอาครูบาอาจารย์ เพราะครูบาอาจารย์เนี่ยต้องนับถือพระพุทธเจ้าเลย เราก็ อย่ะไ ถือว่า บ เรานับถือคำสอนของท่าน ถูกนะคะพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าคำสอนของท่านคือตัวแทนของท่าน อืม ยามท่านสิ้นไปข้อ อ่า 2ศีลสัมปทาน มี คือ ศี ศี ล ลห้าสมบูรณ์ ดีเป็นศีล 5ไม่ใช่ศีล ศีลห้าพระพุทธเจ้าไม่เอาเยอะ 8ไม่โกห เอา ก ศีลห้าไม่โกหก ไม่โกหก ไม่ลักทรัพย์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกผิด เมี เดี๋ยวผิดลูกผิดเมียเนี่ยขอพูดหน่อยนะ อ่า ผิดลูกผิดเมียเนี่ยหมายถึงว่าเหมือนให้ทำอย่างเงี้ยไปนอนกับผู้หญิงอายุ20ยังเกาะพ่อแม่อยู่เลยผิดไหมผิดเพราะอะไรพ่อแม่เขาไม่อนุญาตแน่ๆมึงลักลอบเอา อืม เข้าใจยังแต่ถ้าผู้หญิงคนเนี้ยหาเงินได้อายุ18ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เลยเขาเอากับมึงผิดไหมไม่ผิด เพราะอินดิเพนเดนต์แล้ว ไอ้ดีนิเพนเดนต์แล้วก็อีกอันหนึ่งอย่ามามโนอย่ามาดราม่ามากูด่ากลับจริงด้วย อืม คือสมมุติว่าม้าแต่งงานกับกัส อืม ม้าไปมีเมียน้อยม้าไม่นอนกับกัสเลย ไม่ส่งเงินให้ไม่เลี้ยงลูกไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ไม่เป็นพ่อด้วย แล้วก็ไปออกไปมีเมียน้อย อืม ทุกคนก็พูดว่ากัสต้องทนกัสอายุ 23 อ่ะต้องทนนะ สังคมบอกว่าให้ทน แล้วแกก็ต้องเป็นคนหาเงินเอง เลี้ยงลูกเอง ปรากฏมีผู้ชายดีมาในชีวิตดีประเสริฐรวยด้วย เอาไหม เอา กูไม่อยาก คนก็จะด่ากัดว่าไปมีแฟนใหม่ ก็ไปมีผัวใหม่ทั้งที่ทะเบียนสมรสคาอยู่ ใช่ อยากจะบอกว่าคนที่ทำแบบเนี้ยอยากจะบอกว่าไม่จริงเลย อันเนี้ยไม่ผิดศีลนะพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าไม่ผิดศีลนะ อืม กัสเนี่ยกูไม่อยากไอ้กัสไปตรงนู้นอ่ะยังไม่ผิดเลยนะ เพราะอะไรมันคือการปฏิบัติตัว ใช่ เพราะในสมัยพุทธกาลไม่มี ไม่มี เปเปอร์ ทะเบียนสมรส เว้ยไม่มีทะเบียนสมรส คู่มือกันเป็นสามีภรรยา ของพระพุทธเจ้าเลย อันนี้ นะคะ มี ไป จริง หาเลย เป็น พุทธ เล่ม วจนะ เป็นแบบเล่มละ10 บาท 15 บาทเอง มีให้ สั้น มี ๆ ตัวอย่างให้ ภรรยาของ ภรรยาที่ดี อ่ะ แล้วก็สามีที่ดีนี่ต้องเอาแค่นี้ ใช่ หน้าที่ของสามีที่ดี คือต้องยกย่องภรรยา ไม่ดูหมี ไม่ดูหมิ่นภรรยา ไม่ประพฤตินอกใจ อ่า แล้วก็มอบความเป็นใหญ่ให้ ใช่ เน่พระพุทธเจ้าเนี่ยทันสมัยที่สุด กูขอบอก แล้วอันสุดท้ายผู้หญิงชอบที่สุด มอบเครื่องประดับและความสบายใจให้กับสาวๆ ปราศจาก 5 ข้อนี้ มึงไม่ใช่ผัวกูแล้ว ต่อ จะ ให้ ไป มี ไหนก็ paper ไป ม่ ซะ ใช่ จะไปไหนก็ไปซะ ก็ไม่ผิดศีลด้วย ไม่ผิดศีลบอกเลยไม่ผิดศีล คือคนสมัยนี้เขายึดแค่ทะเบียนสมรสเป็นหลัก อืม แต่ไม่ได้ดูคือแบบถ้าสมมติว่ากัดแบบผัวไม่อยู่แล้วปล่อยให้แห้งเหี่ยวอยู่บ้านแล้วผัวออกไปหาความสุขข้างนอกแบบ เรื่องอะไร ทำไมผู้ชายไปมีเมียน้อย ก็แค่แบบ ไม่มีใครด่า ครูแต่พอ ผู้หญิงมีชู้ บ้าง กลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วอีคนที่ด่าเนี่ยอีผู้หญิงด้วยกันด้วยนะ จริง ไม่ชอบมากเลย อย่างมาไม่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะลูกจะมีเมียเป็นสาวบริสุทธิ์ป่ะลูกมึงยังไม่บริสุทธิ์เลยมึงคาดหวังสาวบริสุทธิ์มึงคิดอะไรอยู่ สมัยนี้เป็นงมหาหาให้เจอเหอะ ใช่ แค่นั้นยังไม่พอนะ ผู้หญิงโดนข่มขืนกับผู้หญิงโสเพณี แต่โสเพณีปิดไม่บอกความจริง กับอีกอันหนึ่งคือซ้ำซ้อนไม่ได้เงินด้วยโสเพณียังได้เงินใช่ไหมซ้ำซ้อนแบบไม่ได้เงิน อีพ่อแม่ทั้งหลายชอบแบบซ้ำซ้อนแบบไม่ได้เงินนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่มีใครบอก
ถูกป่ะ ชอบมองแต่ภาพ แต่ถ้า ฉก ผู้หญิง สวย คนไหนโดนข่มขืนเนี่ยลูกอย่าไปเอาเขานะเขาเคยโดนข่มขืนเขาเป็นผู้หญิงเป็นอะไรมึง แล้วมึงเป็นผู้หญิงด้วยนะ แล้วดูถูกกันเองอ่ะใช่เรื่องเหรอ สงสารเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจโดนอ่ะ เขาไม่ได้อยากโดนอ่ะเขาน่าสงสารจะตายอยู่แล้วอ่ะแล้วเรายังจะไปเยาะเย้ยซ้ำเติมแล้ว โอ้คนตายเยอะนะครับ ฆ่าตัวตายใช่ คือตัวเขาเองเขาทุกข์อยู่แล้วนึกออกปะ ต่อ ข้อที่ 3 ใช่ไหม อ่ะ ข้อที่ 3 คือ จางคะสัมปทาน แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรเร็ว จาง จางแปลว่าบริจาคหรือให้ อ๋อ ทาน บริจาคก็คือเป็นคนที่มีจิตใจมีกุศล พูดง่ายๆก็คือเป็นใจที่ให้ทานโดยปราศจากมนทิน ไม่มีความตระหนี่มีความยินดีต่อการเสียสละ ไม่หวังผลประโยชน์ ยินดีในการแบ่งปันจนเป็นสันดานไม่ใช่ทำเพียงเพราะอยากดูดี ขอโทษนี่คำพูดพระพุทธเจ้านะไม่ใช่คำพูดกู เห็นไหมพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสันดานจนกลายเป็นสันดานอีกประเภทเนี้ยต้องทำบุญค่ะคุณน้องต้องทำบุญ เราต้องทำบุญนะคะ ต้องสั่งสมบุญสั่งสมเพื่อให้ผัวไม่มีเมียน้อยเหรออีป้าส่วนใหญ่ที่พูดแบบนี้ผัวมีเมียน้อยทุกคนเลยจริงไม่แต่ว่ามาจะบอกว่าจริง ๆ แล้วการทำทานน่ะมันคือเราจะต้อง เราสั่งสม เราจะต้องทำทานด้วยคอนดิชัน3 อย่างคอนดิชัน3 อย่างนะคะ เวลา ข้อที่ 1ผู้ให้ต้องให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่หวังผลและผู้ให้ต้องให้สิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่มีตำหนิหรือสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะคะข้อที่ 2ผู้รับจะต้องอยากได้จะต้องมีประโยชน์ของที่ได้รับต้องมีประโยชน์นะคะมีค่ากับผู้รับและของนั้นน่ะต้องเป็นของบริสุทธิ์นะคะนี่คือข้อที่3ก็คือของนั้นต้องเป็นของบริสุทธิ์ไม่ได้ไปขโมย ไม่ใช่ ใคร ไปลักขโมยมาแล้วก็ ไม่ได้ไป ของร้อนก็เลยโยนไปบริจาคให้กับคน อันนี้ไม่ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะก็คือเราจะต้องได้3อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการให้ทานที่สมบูรณ์ที่จะได้บุญไม่ใช่แอร์เมสอะดีนะลูกม้าจะให้กัดต้องรักมันเข้าใจไหม อ๋อเข้าใจปะคือแอร์เมสอะแพงแล้วแอร์เมสก็สวยในมุมพี่อ๋อ ใช่ แต่สำหรับกัดชอบแอร์เมสปะ ไม่ได้ชอบ ไม่มันหนักแก่ด้วยกูไม่หิ้วกูไม่ชอบ แต่มึงต้องเอาไปเพราะกูจะให้ดังนั้นกูเดี๋ยวกูไม่ได้ทานมีเว้ยมาเคยเจอหลวงปู่บุญหนาเลยหลานแท้ๆของหลวงปู่ฟั่นไปนั่งไปจากกรุงเทพไปหาท่านไปกราบมีผู้ชายคนหนึ่งหิ้วถังสังฆทานเข้ามาแล้วก็พูดว่าหลวงปู่ผมมาทำสังฆทานหลวงปู่ก็พูดว่าไม่ได้โยมมันเลยเวลาแล้วอาตมารับไม่ได้แล้วไม่ได้ผมมาไกลหลวงปู่ต้องรับเอ้ากูถามว่ามึงจะได้ตั้งแต่วินาทีที่มึงพูดกับหลวงปู่แบบนี้แล้วกูได้อยู่ตรงนั้นกูแบบกูงงอะไรมึงเป็นอะไรมากไหมแต่เดี๋ยวละเชื่ออะไรอย่างวะลูกเคยพูดเรื่องนี้กับลูกเพจไม่ดีค่ะพี่อ๋อทำแบบนี้ไม่ควรแต่มึงทำอยู่หนูไปทำตอนไหนทำเห็นป่ะพระไม่มาในหมู่บ้านนี้ไม่ได้พระต้องมากูอยู่ซอย15พระก็ต้องมาให้ถึงซอย15กฎพระวินัยคือ3 บาทเต็มต้องกลับบ้านเอาเท่าที่ตัวเองกินถูกปะนี่แม่งล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแต่มันยังไม่ครบหมู่บ้านกูต้องเรียกสำล้อเข้าไปด้วยวนเพราะว่าอะไรถ้าพระไม่มากูก็ไม่ได้บุญแน่กูถามว่าอีกคนที่ใส่บาตรอยู่บ้านน่ะแล้วคิดอย่างเงี้ยมันต่างอะไรกับอีกคนที่เอาสังฆทานมาวะมันอยู่ที่เจตนาแล้วมันทำไม่ถูกมันทำไม่ถูกให้พูดจริงๆมันไม่ศึกษาว่าจริงๆถ้าอยากทำบุญจริงต้องทำยังไงใช่ที่สำคัญนะอีพวกที่บอกว่าทำบุญแล้วอยากได้บุญอ่ะสั่งสมบุญต้องทำบุญค่ะ1ทำบุญได้เงินผิดแล้วนะพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าห้ามใช่อย่างมีพี่คนหนึ่งพูดกับม้าบอกว่ามีพระอาพาธป่วยแล้วก็มาขอเงินจะไปหาหมอขอโทษถ้าเป็นสงฆ์จริงๆเดินเข้าโรงพยาบาลสงฆ์ไม่ต้องเสียสักบาทจริงเสร็จแล้วข้อที่2คำถามนะพูดบอกว่าเอาบาทมาพระเดินใส่บาทซื้อ20 บาทหน้าเซเว่นใส่บาทพระคำถามได้บุญปะไปทำปกติมันพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าในบาทเอาไว้กินเท่านั้นเอาพลาสติกใส่ลงไปพระกินได้ปะไม่ได้พระกินพลาสติกไม่ได้นะดังนั้น
ถึงเวลาไปถึงวัดเขาต้องสละทิ้ง คนได้บุญเป็นอะไรเป็นเด็กวัด ใช่ แค่นั้นยังไม่พอนะคำถามการเคยเห็นปะพระวินัยอ่ะไม่มีใครอ่านเลย เวลาเอาของไปอ่ะเอามาแอปเปิลลูกคนนี้ยพระกินปะ ไม่กิน กินไม่ได้ ผิดพระวินัยกินไม่ได้นะมาเลยเอาไข่เจียวมาทั้งผืนเลยว งกลมใหญ่ แล้วก็ยัดใส่ถุงพระกินได้ปะ ๆไม่ได้ ไม่ได้พระฉีกไม่ได้นะคะ เวลาท่านจะกินอ่ะท่าน ต้ ต้ อ อง ง พอ เอา ดี ไก่ คำ ตัดนะ มันต้องพอดีคำดังนั้นเวลาทำอะไรเอาไก่น่องหนึ่งไปให้พระเนี่ยพระกินไม่ได้นะ ต้องคือมันต้องปานีตด้วย มันต้องตัดให้พอดีคำนะคะ ตามพระวินัยนะคะ แล้วพระกินนมได้ไหมเร็วนมกินได้ปะอยากรู้เร็วนมกินได้ปะ นมกินได้ กูเคยเห็นคนใส่นม แล้วก็ใส่มาม่าเนี่ยไม่ได้แน่ มันไม่ได้ เพราะว่าพระสงฆ์ไม่ใช่กฎของพระวินัยคือพระสงฆ์ปรุงอาหารไม่ได้ มึงใส่มาม่าลงไปก็แดกดิบไปดิ มันต้องใส่น้ำต้องต้มอ่ะ ก็คือต้องปรุงอาหารถูกปะ ปรุงอาหาร ซึ่งถ้าปรุงอาหารคือผิดพระวินัย วินัยเพราะว่า อ่า เขาปรุง ทีนี้ถามว่านมสดกินได้ปะอันนี้ไม่มีใครตอบได้ ตามหลักพระวินัยนมสดกินไม่ได้ค่ะ เคยเจอพระรูปหนึ่งแทบจะตบกะโหลก เป็นสมมุติสงฆ์เดินไอเนี่ยศูนย์หลวงร.9อ่ะ ถือไอติมอ่ะเรียบแผลบเป็นพระอ่ะตอนบ่าย2 โมงอ่ะ กินไม่ได้นี่หลัง11อ่ะ ก่อน 11 ก็ยังไม่ควรเลยพระถ้าเป็นพระแข็งๆอย่างพระฝรั่งอ่ะไม่กินเลย เพราะอะไรเพราะตามพระวินัยนมสดกินได้เมื่ออาพาธเท่านั้น ถือเป็นยา ถือเป็นยา แล้วบอกได้เลยว่ากินนมไม่ได้พระฉันนมไม่ได้ คนไม่รู้ กินไม่ได้ ก็ถวายใหญ่เลย น้ำผึ้งก็เหมือนกัน มีสิ่งหนึ่งที่พระกินได้ตลอด 24 ชั่วโมงคืออะไรรู้ป่ะ2 อย่าง ผม ถั่ว น่าจะกาแฟ ไม่ใช่ กาแฟกินไม่ได้ค่ะ อ้าวเหรอกาแฟดำไหม ถั่วกับชีส ชูถั่วกับชีสเก่งไว้ย ไม่รู้ ถั่วนะคะ หรือเมล็ดพันธุ์ทุกประเภทกินได้หมด 24 ชั่วโมง ชีสกินได้หมดเขาถือว่าชีสอะเอามาอม ไม่ได้มาเที่ยวงับๆนะพระป่าเวลาทำบุญที่ดีที่สุดคือซื้อชีสไปให้เขาจะไม่หั่นแล้วเอาไว้อม พระพุทธเจ้าอนุ เพราะ ญา มั ต นให้พลัง นะ งานสูง ถูกชีสเขาถือว่าเป็นไอ้นี่แล้วเป็นเหมือนน้ำปานะ พลังงาน เป็นลักษณะเหมือนน้ำปานะคือกินได้ แต่ถ้านมอ่ะไม่ใช่ เพราะนมอ่ะไม่ได้กินเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะ นมกินเพราะชอบอร่อย มันไปติดกับรสไง แล้วถ้าสมมติว่าคนอยากรู้ว่าพระวินัยพวกนี้อ่านที่ไหน โอ้หนังสือมีเยอะแยะเลย สนุกนะ จริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกว่าถ้าเราชอบอ่านอ่ะไปซื้อมาอ่านนะ เป็นเซต สิกขาบท 227 ข้อจริง ๆ มันมีมากกว่า 227 กูก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนไอ้227เนี่ยแต่ว่าพอเข้าไปอ่านแล้วอ่ะ ค่ะ ข้อดีของพระพุทธเจ้าคืออะไรรู้ว่าท่านจะบอกเลยว่าเพราะอะไรท่านถึงตั้งกฎตัวนี้ ค่ะ เหมือนพระห้ามอาบน้ำอ่ะ มันมีที่มาที่ไป พระวินัยห้ามอาบน้ำนะ ก็คือสามารถไปหาซื้อหนังสือได้นะคะ แล้วจริงๆหนังสือพวกเนี้ยสนุกด้วยอ่านแล้ว คื ส อ นุก แต่ก่อนนะที่หลายๆคนไม่อ่านเพราะแบบมันเป็นอ่านยาก พระวินัยของพุทธวจนะก็มี ให้พูดกันจริงก็คือ ถ้าให้พูดจริงๆก็คือเราทำบุญให้ถูกเถอะถ้าเราอยากสั่งสมบุญ ทั้งนั้นที่ไม่รู้ว่าจะสั่งสมไปทำอะไร อย่างน้อยก็คือให้กูปลอดจากการเป็นเปรตการส่งเสริมสงฆ์ให้เสื่อมก็คือทำให้ตัวเองเป็นเปรตเหมือนสงฆ์นั้นมันไม่ดีนะข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย อันเนี้ยกลัวโดนด่าประจำเรื่องเนี้ยถ้า4 ข้อจะไม่ประสบความสำเร็จก็ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยหรอวะข้อสุดท้ายคือปัญญาสัมปทาน คือต้องรู้คิดนะคะต้องรู้ก่อนว่า4 กิเลสที่ทำให้เกิดการเศร้าหมองของจิตใจอ่ะก็คือพยาบาทหดหู่เศร้าหมองฟุ้งซ่านรำคาญลังเลสงสัย ทั้งหมดเนี้ยคือ4 อย่างที่มนุษย์มีนะคะแล้ว4 อย่างเนี้ยแหละค่ะมันทำให้เราอ่ะมองไม่เห็นปัญญาที่เกิด เช่นพยาบาท โกรธ ใครสักคนปัญญาเกิดปะ ไม่เกิดเพราะโมโห คิดอย่างเดียวคืออยากฆ่าแม่ง อารมณ์เสียไม่ใจไม่ดี หดหูเศร้าหมองอ่ะ มัวแต่แบบโอ๊ยทำไมฉันไม่ดีอย่างนี้ ปัญญาก็ไม่เกิดสุว่า depressed 3 ฟุ้งซ่านลำคาญ อันนี้ก็มโน เวลาลำคาญเนี่ย ไม่อยากยุ่งละ อย่า ไปละบายบาย ไม่อยากยุ่งอันที่ 4 กูสงสัยอ่ะกูแข็งใจ มันออกไปหาผู้หญิงแน่เลยกูได้กลินน้ำหอม ไอ้ประเภทเนี้ยไอ้พวกคิดเองอ่ะพวกเนี้ยปัญญาไม่เกิดหมดเลย
ไม่เกิดแน่นอนนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์ไม่มีปัญญานะคะมนุษย์ก็จะไม่มีวันมองหาทางที่ถูกต้องเจอ นะคะ นะคะก็คู่มือการเป็นคนดี 2021 ที่เราไม่ได้มโนขึ้นมาเองแต่เรา ใช่ อ้างอิง นั่งสมาธิให้เป็นนะคะหนึ่งนั่งสมาธิให้เป็นสองทำทานทำบุญให้ถูกต้องบอกได้เลยว่าการทำบุญกับการทำทานอ่ะไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินทั้งหมด จริงมันอยู่ที่ใจ ใช่ อย่างสมมุติว่าเห็นคนทุกข์แค่เข้าไปคุยกับเขาอ่ะการคุยนั้นน่ะทำให้จิตใจเขาดีขึ้น อันนั้นก็คือการทำทานแล้วไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ ก็ลองฝากไปให้คิดดูเทปนี้ยาวหน่อย แต่ก็ ใช่ อยากให้ดูจนจบ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ความรู้จริง ๆ นะคะ